สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งธรรมมิราเคิลดีนวิญญาณหรือผีเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามองไม่เห็นแต่สามารถวัดด้วยเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์อ้างว่าผีไม่มีอยู่จริงเป็นเพียงพลังงานอย่างหนึ่งเท่านั้นซึ่งในใจของพวกนักวิทยาศาสตร์รู้ดีอยู่เต็มอกว่าผีนั้นมีอยู่จริงมันขึ้นอยู่กับว่าตายอย่างไรมีการยึดติดแค่ไหนบางครั้งการที่ผีปรากฏตัวให้เห็นเพื่อมาขอส่วนบุญจากผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กันกับเขาจะสามารถช่วยให้เขาได้ไปเกิดใหม่เรื่องแบบนี้ไม่เจอด้วยตัวเองก็จะพูดว่าไม่เชื่อแต่เมื่อไหร่ที่เจอด้วยตัวเองบางคนเป็นบ้าเสียสติไปเลยก็มีเรื่องที่หนึ่ง หญิงสูงวัยคนหนึ่งอายุประมาณ80กว่าปีอยู่บ้านคนเดียวในตอนกลางวันเพราะลูกหลานไปทำงานกันหมดมีวันหนึ่งตอนกลางวันเธอทานข้าวเที่ยงแล้วเดินไปล้างจานขณะที่ล้างจานอยู่นั้นเธอรู้สึกได้ว่ามีขาของใครคู่หนึ่งเดินไปมาที่กลางบ้านเห็นชัดๆเลยว่าเป็นขาของผู้หญิงแก่นุ่งโจงกระเบนสมัยโบราณผ้าถุงลายดอกสีเหลืองเธอเห็นแค่จากเท้าถึงต้นขาครึ่งท่อนล่างเท่านั้น เธอมองสูงขึ้นมาก็มองไม่เห็นท่อนบน มีแค่ครึ่งท่อนล่างเดินไปมา เธอยังตะโกนไปเลยว่า เป็นใครมาทำไม จะให้เห็นก็มาให้เห็นเต็มตัว จะได้รู้ว่าเป็นใคร มาให้เห็นทำไมแค่ครึ่งตัวเท่านั้น ฉันไม่กลัวหรอกนะ ต่างคนต่างอยู่คนละภพกันอย่ามาหลอกกันฉันไม่กลัวมาให้เห็นโดยไม่มีเหตุผลจะสร้างบาปเปล่าๆเดี๋ยวไม่ได้ไปเกิดหนักใหม่นะอย่าให้ฉันสาปแช่งนะเท่านั้นแหละหายวับไปเลยไม่มาให้เห็นอีกหญิงสูงวัยเล่าให้ฟังว่าเธอไม่ได้นอนหลับแล้วฝันไปเธอเห็นตอนกลางวันแสกๆขณะที่เธอกำลังล้างจานข้าวที่เธอกินอยู่ มิเช่นนั้นเธอจะเล่ารายละเอียดได้อย่างชัดเจนหรือว่านุ่งกระโจงกระเบนสีเหลืองลายดอกผ้าโบราณเห็นแค่ท่อนล่างครึ่งตัวเท่านั้นลูกเธอเลยไปใส่บาตรให้ในตอนเช้าในนามของแม่เธอให้แก่ผีตนนั้นที่มาให้แม่เธอเห็นจากนั้นก็ไม่มาอีกเลยเรื่องที่สอง หญิงวัยกลางคนมีอาชีพเป็นแม่บ้านทำความสะอาดที่สายการบินแห่งหนึ่งสมัย40กว่าปีที่แล้วเธอทำงานวันละ3ชั่วโมงเท่านั้นในตอนเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา6โมงถึง2ทุ่มสมัยนั้นจ้างคนอินเดียเฝ้าเป็นยามเฝ้าในตอนเย็นจนถึงสว่างและตอนเช้าจะมีรปภมารับช่วงต่อในวันเสาร์ครั้งหนึ่ง เธอชวนลูกสาวให้ไปช่วยทำงานด้วยจะได้กลับเร็ว เพราะตอนเช้าวันอาทิตย์จะต้องไปธุระไปงานบวชของญาติพี่น้องกัน แต่แต่ตั้งแต่เช้าเธอก็เริ่มกวาดห้องทำงานฝรั่งทีละห้องทั้งหมดมี6 ห้องทำงาน1 ห้องชงกาแฟ1 ห้องน้ำแต่ละคนรับผิดชอบ1 คนต่อ1 ชั้นไม่ได้เป็นงานหนักอะไร แต่จะหนักตอนที่ต้องขัดพื้นกระเบื้องยาง สมัยนั้นปูด้วยกระเบื้องยาง เวลาเดินบางครั้งมีรอยขีดข่วนสีดำ ต้องใช้ฝอยขัดกับแฟบถูออกจึงจะเป็นพื้นที่สะอาด ถูเฉพาะตรงที่มีรอยขูดขีดเท่านั้นไม่ได้ถูทุกแผ่น จากนั้นใช้ไม้ถูพื้นอีกครั้งหนึ่งเป็นอันว่าเสร็จกลับบ้านได้ ตัวแม่ระหว่างขัดถูพื้นนั้น อยู่ตรงหน้าบันไดก้มลงขัดพื้นก็เห็นขาฝรั่งนุ่งกางเกงขายาวสีดำสวมรองเท้าหนังสีดำเดินจากชั้น 2ขึ้นไปชั้น 3เธอแปลกใจมากเวลานั้นมันเวลา1 ทุ่มพนักงานกลับบ้านหมดตั้งแต่5 โมงเย็นออฟฟิศปิดแล้วแต่ทำไมจึงมีฝรั่งมาทำงานอีกด้วยหรือเธอเห็นแค่หัวเข่าไม่ได้คิดอะไรมาก ส่วนลูกสาวกำลังช่วยล้างถ้วยจานที่พนักงานกินกาแฟระหว่างทิ้งไว้อยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงว่าใครพิมพ์ดีดอยู่ในห้องทำงานข้างๆดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กสักพักหนึ่งเธอก็คิดว่าพนักงานเข้ามาทำงานแต่โดยปกติฝรั่งจะกลับบ้านกันหมดไม่มีใครที่ขยันมาทำงานในตอนกลางคืนไม่มีโอทีให้เมื่อเธอล้างถ้วยกาแฟเสร็จ
ด้วยความหวังดีเธอเดินไปยังห้องทำงานที่ได้ยินเสียงพิมพ์ดีดดังเพื่อจะถามว่าต้องการดื่มกาแฟไหมเธอจะชงกาแฟมาให้ปรากฏว่าเมื่อเธอเดินเข้าไปยังห้องที่ได้ยินเสียงพิมพ์ดีดนั้นไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวเธอเดินไปถามแม่ว่าแม่เห็นฝรั่งเดินกลับไปแล้วหรือเปล่าเพราะเธอได้ยินเสียงฝรั่งมานั่งพิมพ์ดีดต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กเธอจะเข้าไปถามว่าต้องการดื่มกาแฟหรือเปล่าเธอจะชงให้แม่บอกแม่ถูพื้นหน้าบันไดไม่เห็นมีใครมาไม่มีใครขึ้นมาเลยแต่แม่เห็นฝรั่งเดินขึ้นไปชั้น3แล้วก็ไม่เห็นลงมาอีกเลยลูกสาวเลยเดินไปเปิดประตูห้องทำงานทุกห้องเพราะสงสัยว่าเสียงพิมพ์ดีดมาจากห้องไหนปรากฏว่าทุกห้องว่างเปล่าไม่มีใครเลยเธอลงมาถามยามว่ามีฝรั่งเข้ามาทำงานในตอนเย็นหรือเปล่ายามบอกว่าไม่มีใครมาเลยทุกคนกลับบ้านหมดตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วยามบอกชั้นล่างเป็นห้องโถงโล่งก็มองเห็นหมดไม่มีใครเธอบอกว่าเธอจะเดินขึ้นไปดูชั้น2ก็ไม่มีใครอีกเหมือนกันเหลือแค่ชั้น3อีกชั้นเดียวเธอเดินขึ้นไปดูว่ามีฝรั่งอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีใครเลยสรุป2 แม่ลูกได้ยินเสียงพิมพ์ดีดอีกคนหนึ่งเห็นขาผีฝรั่งพอทำงานเสร็จจะกลับบ้านมาถามยามว่าที่นี่เคยมีฝรั่งตายหรือเปล่ายามบอกในออฟฟิศไม่มีแต่มีฝรั่ง5 คนตกเครื่องบินตายขณะกลับไปเยี่ยมบ้านตนตอนคริสต์มาสเมื่อหลายปีมาแล้วมีหลายคนก็เจอแบบนี้ไม่มีอะไรหรอกนายฝรั่งคงห่วงงานกลับมาเยี่ยมออฟฟิศเท่านั้นแหละแม่บ้าน3 คนรวมลูกสาวด้วยกันเลยนั่งคุยถามยามว่ายามอยู่ที่นี่เคยเจอผีฝรั่งหรือเปล่ายามบอกเคยเจอแต่ไม่บอกใครเพราะไม่กลัวเคยเจอ2 ครั้งแล้วคือครั้งแรกเจอตอนตี 3ยามล็อกประตูคล้องโซ่ใส่กุญแจเรียบร้อยและก็แอบนอนหลับไปตรงซอกโต๊ะสำหรับยามเฝ้าประตูเห็นแต่ขาฝรั่งเหมือนกันเดินขึ้นไปชั้นบนยามเลยลุกขึ้นเดินตามไปดูสงสัยว่าเข้ามาได้ยังไงในเมื่อประตูล็อกกุญแจและล่ามโซ่ไว้พอเดินไปดูก็ยังอยู่ในสภาพเดิมอีกครั้งหนึ่งยามบอกว่าได้ยินเสียงพิมพ์ดีดที่ชั้น2เวลาตี 2ยามก็สงสัยเหมือนกันใครมาพิมพ์ดีดเวลาตี 2แต่ก็เดินขึ้นไปดูก็ไม่เห็นมีใครมาดูประตูก็ไม่มีใครประตูยังอยู่ในสภาพเดิมถูกล็อกอยู่และจะมีใครเข้ามาออฟฟิศได้ยังไงเพราะเขาล่ามโซ่ไว้อีกชั้นหนึ่งประตูก็ปกติไม่ถูกเปิดออกก็รู้ว่าเป็นผีฝรั่งคงมาเยี่ยมออฟฟิศเขาก็ไม่กลัวต่างคนต่างอยู่สวัสดีค่ะ